ยูเครนเผยรถถังของสหรัฐที่ส่งมาให้ใช้นั้นป้องกันได้ไม่ดีเลยแถมยังตกเป็นเป้าหมายของรัสเซียได้ง่ายๆขณะที่สื่อออนไลน์ของสหรัฐชี้ความขัดแย้งในยูเครนคือการเปิดโปงชั้นดีถึงข้อบกพร่องของอาวุธของสหรัฐทหารนายหนึ่งของยูเครนที่ไม่เปิดเผยชื่อจากกองพลน้อยยานยนต์ที่ 47 ของยูเครนซึ่งประจำการอยู่ที่ภูมิภาคดอนบาสได้เปิดเผยกับนักข่าวของ CNN สื่อของสหรัฐซึ่งเป็นนักข่าวชาวตะวันตกกลุ่มแรกที่เข้าไปสังเกตการณ์รถถังเอบรามในสนามรบยูเครนว่าเกราะป้องกันของรถถังเอบรามนั้นไม่เพียงพอมันไม่ได้ปกป้องทหารได้เลยจริงๆแล้วทุกวันนี้คือสงครามโดรนที่ตอนนี้เมื่อนำรถถังออกไปรัสเซียก็พยายามที่จะโจมตีรถถังด้วยโดรนเสมอหากไม่มีการป้องกันใดๆมากกว่านี้เหล่าทหารก็ไม่สามารถอยู่รอดได้ในสนามรบสำหรับกองพลน้อยยานยนต์ที่ 47 นั้นถือเป็นหน่วยเดียวของยูเครนที่ปฏิบัติการกับรถถังที่ผลิตในสหรัฐและขณะนี้กองพลน้อยก็กำลังดำเนินการแก้ไขภาคสนามให้กับรถถังเอบรามอยู่นอกจากนี้เหล่าทหารก็คร่ำครวญว่าเราไม่มีการบินเราไม่มีปืนใหญ่เรามีแต่รถถังและนั่นก็คือปัญหาอาวุธตะวันตกที่ถูกส่งไปยังยูเครนนั้นถือได้ว่าช้าเกินกว่าจะมาถึงและก็มีจำนวนน้อยเกินไปเรากำลังเสียเวลาและมันก็คือความตายของเราทั้งนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐได้ประกาศส่งมอบรถถังเอบรามจำนวน 31 คันไปยังยูเครนเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วซึ่งการประกาศจะส่งครั้งนั้นก็มีรายงานว่าสหรัฐทำไปเพื่อกดดันเยอรมนีให้ส่งรถถังเลปเพิร์ดไปยังยูเครนให้มากกว่าที่ส่งไปแล้วอย่างไรก็ดีกว่ารถถังเอบรามจะไปถึงยูเครนก็สายเกินไปสำหรับการรุกในช่วงฤดูร้อนของปีที่แล้วและรถถังเอบรามก็ได้มีโอกาสเข้าสู่สนามรบของยูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่จากนั้นรถถังก็ได้ตกเป็นเป้าหมายชั้นดีของรัสเซียที่ในบันทึกสถิติจนถึงวันนี้กองกำลังรัสเซียได้ถล่มรถถังเอบรามไปแล้วถึง 8 ครั้งนอกจากนี้ในส่วนของการรายงานของ CNN ครั้งนี้นั้นก็ดูเหมือนว่าจะไปขัดแย้งกับแถลงการของกระทรวงกลาโหมสหรัฐเมื่อเดือนที่แล้วที่ว่ารถถังเอบรามถูกถอดถอนออกจากสนามรบด้วยเหตุผลที่ระบุเพียงว่าเนื่องจากภัยคุกคามจากโดรนของรัสเซียขณะเดียวกันนายแอนดรูว์ คอกเบิร์นนักข่าวของเว็บไซต์ข่าว Responsible Statecraft ของสหรัฐได้ออกบทความระบุว่าความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนได้เปิดโปงข้อบกพร่องที่ลึกซึ้งและซ่อนเร้นของระบบป้องกันของสหรัฐอย่างไร้ความปราณีความขัดแย้งได้ฉีกม่านความเหนือกว่าด้านอาวุธของสหรัฐลงทั้งนี้คอกเบิร์นได้ยกตัวอย่างถึงรถถังเอบรามซึ่งมักจะพังและเผชิญกับการโจมตีจากโดรนของรัสเซียรวมถึงปืนครก M777 ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีความซับซ้อนต่อการทำการรบที่ยั่งยืนคอกเบิร์นระบุต่อไปว่าแม้ว่ายุทโธปกรณ์ดังกล่าวจะได้รับการยกย่องในสื่อข่าวของสหรัฐและยูเครนแต่ยุทโธปกรณ์ดังกล่าวก็ถูกกำจัดอย่างรวดเร็วโดยกองกำลังของรัสเซียและบางส่วนก็ถูกนำไปยังการจัดแสดงอาวุธของนาโตในรัสเซียด้วยขณะที่กองทหารรัสเซียรุกคืบอย่างต่อเนื่องแต่ความขัดแย้งในยูเครนได้กลายเป็นหายนะสำหรับกลไกป้องกันประเทศของสหรัฐที่เห็นได้อย่างชัดเจนในความขัดแย้งของยูเครนครั้งนี้ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาสหรัฐและพันธมิตรได้จัดหารถถังรถหุ้มเกราะปืนใหญ่โดรนและอุปกรณ์อื่นๆมูลค่ากว่า 200,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับยูเครนพร้อมยืนยันว่าสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้พวกเขากลายเป็นภาคีในความขัดแย้งแต่ที่รัสเซียก็ระบุอยู่หลายครั้งว่าการส่งอาวุธเข้าสู่ยูเครนจะไม่ลดทอนความมุ่งมั่นของรัสเซียหรือเปลี่ยนแนวทางปฏิบัติการทางทหารพิเศษในยูเครนทั้งนี้เมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานายพลเซอร์เกย์ ชอยจูรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียในขณะนั้นก็ได้ให้ข้อมูลว่าความสูญเสียของยูเครนจนถึงปี 2024 มีผู้เสียชีวิตแล้วมากกว่า 111,000 คนและสูญเสียอาวุธยุทโธปกรณ์ไปมากถึง 21,000 หน่วย